ครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนครับวันนี้มาทำแอร์ครับจอดจะเป็นเดือนแล้วครับออกวิ่งงานวันแรกก็แอร์พังครับเมื่อวานก็สู้วิ่งทั้งวันครับวันนี้ก็ไม่ไหวครับอากาศร้อนมากดูสภาพอากาศครับสุดยอดเลยไม่ไหวครับต้องพาเจ้าขันเงินมาหาหมอครับถอดคอมแอร์ออกไปแล้วครับนี่ครับนี่ครับถอดออกไปเรียบร้อยครับรออะไรครับตอนนี้อะไรมาแล้วฮะประมาณ15 นาทีน่าจะถึงครับนี่ครับหลายคนสงสัยนะครับว่ารถคันนี้เครื่องกี่แรงครับโอ้เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นครับนี่ครับก็เป็นเครื่องตัวนี้ครับ GO 7C นะครับ5 สูบครับตัวนี้5 สูบครับแต่ตัวนี้รอบเกียร์ได้รอบเฟืองท้ายได้ครับพอดีเลยครับคันนี้แรงดีมากเดี๋ยวจะไปดูคอมแอร์ครับที่รื้อออกครับนี่ก็ถอดข้างหน้าครับเพื่อปล่อยน้ำยาออกครับเพราะว่าต้องถ่ายน้ำยาคอมด้วยครับมันร้อนเกินครับก็สู้ไม่ไหวครับอากาศร้อนจริงๆอันนี้ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องครับเช็คแอร์ครับร้านนี้ผมเคยมาทำนะครับเย็นมากครับร้านนี้คุ้มค่าคุ้มราคาครับเคยมาทำแล้วเย็นดีมากแต่ช่วงนั้นทำไปเสร็จตู้ผมรั่วครับก็เลยต้องเปลี่ยนตู้ใหม่ก็เลยคราวนี้ก็กลับมาใช้บริการเหมือนเดิมครับนี่นี่ครับชื่อชื่อร้านครับชาลมแอร์ครับรถยนต์เติมน้ำยาแอร์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับเบอร์โทรตามนี้ครับเผื่อใครสนใจนะครับอยู่เขตอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่ครับแวะมาอุดหนุนได้ครับติดอยู่กับข้างทกสสาขาย่อยนะครับอำเภอประโคนชัยครับนี่ทกสเลยครับสอบถามได้ตามเบอร์นี้ครับเผื่อใครสนใจนะครับนี่ร้านนี้เย็นแน่นอนครับผมมาทำแล้วครับเย็นจริงๆครับเดี๋ยวไปดูคอมดีกว่าครับนี่ครับคอมอันนี้เป็นคอมของผมนะครับเดี๋ยวดูเป็นคอมตัวไหนครับตัวไหนตัวไหนใครรู้บ้างครับไม่รู้ครับไม่รู้มีรหัสบอกหรือเปล่าครับน่าจะไม่มีนะครับนี่ครับก็ประมาณนี้ครับตัวคอมแรงอัดยังดีครับเพียงแค่ตัวนี้ครับคอยแม่เหล็กครับนี่คอยแม่เหล็กตัวนี้เสียนะครับตัวนี้มันเสื่อมครับเพราะว่าใช้งานจากญี่ปุ่นมาอันนี้เสื่อมครับทิ้งครับตัวนี้มันมันนี่ครับจะมองเห็นได้ว่ามันเป็นรอยแล้วนะครับเนี่ยมันจะเป็นร่องๆครับคือมันหมดแล้วครับมันเสื่อมสภาพครับก็จำเป็นต้องเปลี่ยนชุดหน้านะครับชุดหน้าแป้นครับนี่ครับมันจะมีร่องเหมือนผ้าเบรกรถเราครับเวลาผ้าเบรกหมดมันก็จะกินถึงเหล็กครับนี่ครับจะเห็นได้ชัดนะครับแต่ไอ้รอยบุบนี่คือเป็นรอยที่ใช้ไขควงงัดนะครับเมื่อวานแน่นมากครับแกะออกยากมากช่างบอกถ้าเป็นของเดิมญี่ปุ่นแกะออกยากมากครับแต่จำเป็นต้องแกะครับเพราะว่าคอยแม่เหล็กเสียครับถ้าไม่แกะก็มีแต่เปลี่ยนลูกครับแต่คอมยังใช้ได้ครับคอมยังแรงอัดปกติครับไม่รู้คอมเป็นรุ่นไหนครับโอเคครับก็รออะไรแป๊บนึงครับอะไรมาแล้วครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนแล้วจะได้เทสดูครับว่าจะเย็นหรือเปล่าครับเสร็จแล้วครับรถยนต์ครับเย็นแน่นอนครับมาร้านนี้ไม่ผิดหวังครับของมาแล้วป่ะ
โอ้ของมาแล้วครับเดี๋ยวช่างไปเอาของแป๊บหนึ่งครับนี่ครับมีบริการน้ำเย็นด้วยครับโอ้สุดยอดโอเคครับของมาถึงแล้วครับจะไปแกะดูกันครับนี่ครับคือสิ่งของที่เราต้องการส่งมากับรถตู้ครับแป๊บเดียวถึงครับนี่ครับของใหม่เลยครับพร้อมเบอร์13เนี่ยนี่ของใหม่ครับโอเคครับช่างบอกตัวนี้เป็นคอมเบอร์13ครับไม่รู้หรอกครับนี่ครับใส่ของใหม่เลยครับช่างบอกประกอบแป๊บเดียวเสร็จเย็นแน่นอนช่างบอกว่าทำแอร์เสร็จจะเย็นไม่เย็นอยู่ที่น้ำยาด้วยนะครับมันมีน้ำยาเกรดต่ำก็จะไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ครับอยู่ที่น้ำยาด้วยนะครับแต่ร้านนี้ใช้น้ำยาดีครับเย็นแน่นอนคันเก่าผมเคยมาทำครับหน้าคัดคอมใหม่เลยครับช่างบอกทำแบบนี้จบครับว่าอันเก่าก็พังด้วยครับอันเก่าเละหมดแล้วครับนี่ใช้งานจากญี่ปุ่นไม่รู้กี่ปีแล้วครับโอเคครับเรียนถ่ายน้ำมันคอมแอร์เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะไปติดตั้งกันเราจะมาดูว่าเย็นหรือไม่เย็นครับขาดครึ่งแล้วเย็นแค่ ถ้า5 โมงนี่เย็นแน่นอนครับ4 โมง5 โมงนี่เย็นแน่นอนแต่ร้านนี้เย็นแน่นอนครับใช้น้ำยาแอร์คุณภาพครับร้านนี้เดี๋ยวจะให้ช่างประกอบก่อนครับเดี๋ยวเราจะมาเทสกันโอเคครับใส่คอมเสร็จฮะต้องสตาร์ทเครื่องมาใช่เลยอยู่ต้องขึ้นไปน่ะเดี๋ยวจะทำการแว็กครับแว็กเอาลมออกแล้วก็ดัดน้ำยาเข้าไปนะครับใส่คอมเรียบร้อยครับนี่ครับใส่คอมเรียบร้อยครับดึงสายพานเรียบร้อยเหลือแว็กเติมน้ำยาครับแล้วก็จะได้เย็นกันแล้วครับนี่ครับช่างก็จะมีเครื่องมือดูดอากาศออกนะครับนี่จะมีอากาศออกมานะครับนี่ออกเป็นรูนี้ครับมีอากาศออกมาครับก็จะแว็กให้อากาศหมดจากในระบบแอร์นะครับแล้วก็จะอัดน้ำยาเข้าไปแทนโอเคครับเอาหัวลงแล้วครับเดี๋ยวช่างทำความสะอาดแผงครับตอนนี้ก็เติมน้ำยาแล้วครับยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องครับเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องลองดูว่าจะฉ่ำแค่ไหนครับนี่ครับช่างใช้น้ำยาล้างแผงแอร์ให้ด้วยครับก็จะกัดสิ่งพวกคราบสกปรกออกนะครับนี่ครับทำให้สะอาดไปเลยครับเดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์แล้วครับมาสตาร์ทเครื่องแล้วก็เปิดแอร์กันว่ามันจะเย็นไหมเขียวว่างแล้วเดี๋ยวเราจะลองเปิดแอร์ดูครับปิดตัวตอนนี้ยังไม่เย็นเลยครับเพราะว่าน้ำยายังไม่เต็มระบบครับเปิดไหนยังเปิดแล้วครับเปิดเบอร์ยังเปิดเบอร์2แล้วเปล่าไอเทอร์โมมันเด็ดตัวเทอร์โมมันอยู่ไหนนี่กดยังกดแล้วครับเอาโอ้นี่สว่างกดแอร์เริ่มทำงานแล้วครับโอ้เมื่อกี้เริ่มกด AC ครับโง่ไปหน่อยครับ ตัวนี้ไม่ได้ล้างตู้นะครับเพราะว่าผมเพิ่งเปลี่ยนตู้มาครับ
ตอนนี้กำลังทดสอบความเย็นอยู่ครับ ยังเลยครับ ยังไม่มาเลย น้ำยายังไม่มาเลยครับโอ้เริ่มมีความเย็นขึ้นมาแล้วครับ เริ่มมาแล้ว เองครับ เดี๋ยวต้องเร่งรอบเครื่องหน่อยครับ เพื่อที่จะให้ดูดน้ำยาแรงๆครับนี่ครับโอ้แอร์เริ่มมาแล้วครับโอ้เริ่มเย็นแล้วครับครับตัวนี้ก็วอร์มเครื่องได้สักพักแล้วครับโอ้ฉ่ำเลยครับ เย็นฉ่ำเลย เย็นไหมครับพี่น้องครับ เย็นแต่ผมเลยครับ ตอนนี้โอ้เย็นสบายมากครับสุดยอดเลยให้ตายสิแม่สาวน้อย เยี่ยมมาก มันเย็นกว่าขั้วโลกเหนือซะด้วย เย็นครับ เย็น เย็นจริงๆครับอ๋อรับประกันเลยครับร้านนี้นี่ครับ ความเย็นกำลังมาเลยครับ ถ้าวิ่งสักพักนี่โอ้เย็นฉ่ำเลยครับ ตอนนี้เย็นแล้วครับ ก็พูดถึงอากาศภายนอกมันก็จะเลวร้ายมากนะ อากาศภายนอกมันร้อนมากนี่ครับสุรินทร์66 กิโลครับ ไม่เกี่ยวกันครับ ข้างนอกก็ร้อนครับข้างนอกร้อนมากดูแดดครับ แต่ภายในโอ้เย็นครับ เย็นครับ เย็นจริงๆครับคันร้านนี้เขาทำแอร์ได้สุดยอดครับ เพราะว่าเปลี่ยนน้ำมันคอมอะไรใหม่ด้วยโอเคครับ เย็นแล้วครับ เครื่องเบา เครื่องเดินเบาแล้วก็แอร์ก็ตัดปกติครับนี่เย็นแล้วครับโอเคครับ ถึงเวลาต้องชำระความเสียหายแล้วครับที่นี่ ไม่แพงครับร้านนี้ราคาคุยกันได้ครับ ราคามิตรภาพครับใครสนใจอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็มาใช้บริการได้ครับเย็นแล้วคันนี้เย็นแล้วผมรอดตัวแล้ว เย็นแล้วครับอากาศเย็นแล้วโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมนะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ